ไว้ที่นี่กันนะคะเรืออยู่ในโกดังรถกระบะลากไปดูว่าบางคนเขามาตั้งแคมป์ด้วยแล้วก็เอาเรือมาด้วยตอนกลางวันเขาก็ตกปลาตอนเย็นครับมานอนแคมป์กันที่นี่วันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี้ยแถวนี้จะเต็มหมดเลยนะคนจะเยอะมากเจอเพื่อนของเล่นของโซเจอร์นะคะมันลอยน้ำไปร้องไห้ยายเดินไปโน่นแล้วคนที่ตั้งแคมป์อยู่ตรงโน้นนะเขามีหมา2 ตัวแล้วเขาปล่อยให้หมาลงไปคาบเอาน่ารัก
หาดสั้นนิดเดียวนะคะ เป็นหินเหมือนก็ทำหินขึ้นมาให้คนมาเดินตรงนี้ เล่นน้ำกันตรงนี้ได้ แต่ห้ามเลยตรงนู้นมันจะลึกฝรั่งน้อยนะเมื่อกี้ร้องไห้แล้วของเล่นไหนของเล่นเดี๋ยวเดินไปดูตรงนู้นกันนะคะ วันนี้สงสัยจะไม่ได้ตกปลาเนาะลมมัน